คืออันนี้คือแมวอยากออกจากบ้านนะครับแมวพวกนี้กำลังอยากออกจากบ้านเมื่อวานก็เพิ่งปล่อยทั้งวันพอตื่นเช้ามาก็ทำตัวเหมือนแมวที่ถูกขังมาเป็น10ปีช่วยดูนะครับนี่คือแมวอยากออกจากบ้านนะครับเมื่อวานตบกันวงแตกโอ้รอออกจากบ้านนานไม่ยอมเปิดประตูให้ตบกันโชว์ซะเลยไปโอ้โหพุ่งตัวเลยพุ่งตัวไปก็พุ่งไปแค่นั้นนะครับแล้วก็ไม่ไปไหนพุ่งตัวแมวปัญญาอ่อนนะครับพุ่งตัวไปเหมือนอยากจะออกไปไกลๆแต่ออกมาก็ออกมาแค่นี้